สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้ไม่มีฝนละฝนท้องฟ้าโปร่งแล้วก็มีมีแดดมานิดๆอะค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะหมดฝนหรือยังเนาะค่ะก็วันนี้จะมาเล่าต่อจากเมื่อวานที่เราได้ไปหลบพายุอยู่ที่เกาะล็อกนอกล็อกในเนาะพอเสร็จแล้วเราอยู่ที่นั่น2 คืนละ รุ่งเช้าทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วเราสังเกตนอกเรือว่าเริ่มมีเรือประมงที่เขาโยงกันอยู่นะคะเขาเริ่มทยอยออกไปละเริ่มทยอยออกไปทีละลำ2 ลำแต่ว่าเขาไปอีกด้านหนึ่งคือด้านหลังของเขาอะค่ะแต่เราจะไปด้านหน้าก็คือไปเกาะลันตาเกาะลันตาจากเกาะล็อกนอกล็อกในไปลันตาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ2-3 ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะแต่ว่าคราวนี้แฟนเขาก็กังวลอีกว่าถ้าเราไปเกาะลันตาตอนเนี้ยคือพายฝนน่ะมันตั้งเขามืดมาทางเกาะลันตานี่มืดหมดเลยแล้วเราจะวิ่งเข้าหาฝนเหรอแฟนเขาก็กังวลแต่เราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วไงไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วแฟนก็ไม่อยากอยู่เหมือนกันเสร็จแล้วก็เลยคิดว่าเราน่าจะออกไปนะบางทีฝนเขาน่าจะเปลี่ยนทิศทางเขาอาจจะไม่ได้ตรงมาอาจจะลมเปลี่ยนทิศแล้วไปที่อื่นเพราะว่าหนึ่งเราอยู่ที่เนี่ยเราไม่มีอินเทอร์เน็ตเราไม่สามารถดูพยากรณ์อากาศได้เลยว่าจะมีพายุเข้ามาอีกลูกไหมหรือพายุจะสิ้นสุดวันไหนเราไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่นั่นนานๆมีมาทีแต่ว่ามีมาแค่ประมาณ5 นาทีพอเรากำลังจะดูก็หายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งเราได้ตอบทางบ้านบ้างว่าตอนนี้เราติดเกาะนะเราไม่สามารถติดต่อได้แต่ว่าเราโอเคนะอะไรเราก็สื่อสารกับน้องสาวได้เล็กน้อยว่าไม่ต้องให้เขาเป็นห่วงเพราะว่าทำไมมันเงียบหายไปแล้วพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยทางบ้านก็พอรู้อยู่เนาะพอเสร็จแล้วก็เลยคิดกันว่ายังไงเราก็ต้องออกแล้ววันนี้เราจะไม่อยู่แล้วต้องถือไมค์ไว้ด้วยค่ะพอเสร็จแล้วอ่าก็ทานอาหารเช้าเรียบร้อยก็โอเคเราไปกันเถอะตกลงว่าเราจะออกจากที่นั่นเราก็แล่นเรือคือแล่นเรือเข้าหาพายุฝนนะคะฝนก็เริ่มตกมาเรื่อยๆตกตลอดเวลาแต่ตกไม่แรงค่ะพำๆแล้วก็จะมีจังหวะที่ว่าแรงบ้างอะไรบ้างเราแล่นด้วยเครื่องยนต์วันนั้นคือไม่ลมไม่สามารถแล่นได้หรอกเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นอุปสรรคมากแล้วก็ทางลมก็ไม่ใช่ทางเดียวกับที่เราจะไปพอเสร็จเราแล่นเรือออกมาเหมือนเราวิ่งเข้าหาฝนตลอดอะค่ะคือมันมืดเข้ามาเรื่อยๆฝนก็มาวิ่งใส่เราก็วิ่งเข้าหาฝนนะคะเสร็จแล้วแล่นเรือไปได้สักประมาณเกือบชั่วโมงค่ะฝนตกหนักมากหนักแบบมองไม่เห็นเลยค่ะระยะข้างๆเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยตอนแรกที่เราแล่นไปอ่ะมันก็จะมีตาข่ายที่เขาวางมีธงปักอะค่ะแต่เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอช่วงบ่ายมาเราไม่สามารถเห็นอะไรเลยจะมีเกาะมีภูเขาเล็กๆเกาะเล็กๆน้อยๆอยู่2 ข้างที่เราวิ่งไปอ่ะแต่เราไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรเลยค่ะคือตกแรงมากแล้วมืดมากเราก็ไม่สามารถจอดเรือได้ด้วยไม่สามารถจอดได้คือวิ่งตรงอย่างเดียวค่ะตั้งเรดาร์ว่าตรงอย่างเดียวคือไปเกาะลันตาเราก็จะมีจอมอนิเตอร์ในแท็บเล็ตนะเนาะในคอมพิวเตอร์อะไรสักอย่างว่าเราปักหมุดแล้วว่าจากตรงนี้ไปที่นี่นะไม่มีโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนี้ก็คือตรงอย่างเดียวดังนั้นเราก็วิ่งตรงอย่างเดียวเลยค่ะถึงมองอะไรไม่เห็นเราก็วิ่งตรงอย่างเดียวพอเสร็จก็ไปถึงพอเริ่มเข้าใกล้เกาะเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกาะอยู่ตรงไหนเพราะว่าข้างหน้าเรามองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วฝนเริ่มตกหนักขึ้นแต่ว่ามองในจอที่บอกว่าพิกัดว่าเกาะอยู่ตรงไหนคือมันใกล้มากแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถมองเห็นเกาะได้เพราะอะไรเพราะว่าฝนตกหนักคราวนี้เราก็เริ่มกลัวละแฟนบอกว่าเนี่ยเรามาเข้าใกล้เกาะแล้วนะแต่ว่าคือเรามองไม่เห็นเลยไม่เห็นภูเขาไม่เห็นอะไรทุกอย่างมันขาวไปหมดเลยอะค่ะมันน่ากลัวมากพอสักพักหนึ่งสักประมาณชั่วโมงต่อมาน่ะฝนก็เริ่มลดระดับลงเริ่มเบาลงอะค่ะเราเริ่มเห็น
เห็นเรือประมงที่เขาจอดคือไม่ไปไหนละเขาจอดลงสมอเลยแล้วก็จะมีเรือพวกเรือสินค้าเรือสินค้าอะไรสักอย่างเขาก็จอดแต่ว่าอยู่ไกลเราอะค่ะอยู่ไกลเรามากแสดงว่าเราผ่านพายุฝนมาแล้วแต่มาตรงเนี้ยมาใกล้ๆเกาะเนี่ยฝนเบาลงโชคดีมากเราก็ค่อยๆแล่นเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักประมาณ5-6 ไมล์ทะเลเนี่ยเราเริ่มเห็นเกาะลิบหลี่แล้วคือเป็นเงาแล้วว่าตรงนี้มีเกาะอยู่ก็เริ่มใจชื้นแล้วค่ะก็แล่นไปเรื่อยๆก็ไปถึงเกาะไปถึงเห็นเกาะลันตาแล้วเกาะลันจาเขาจะมีภูเขาใหญ่ใหญ่หลายๆลูกเลยอะเนาะเขาจะมีเกาะลันตาน้อยเกาะลันตาใหญ่เนาะเราก็เลยแล่นเข้าไปพักอีกด้านหนึ่งของเกาะด้านนั้นเป็นด้านหน้าของเกาะลันตาค่ะแต่ว่าด้านหน้าเกาะลันตาเนี่ยจะไม่ค่อยมีโรงแรมค่ะจะเป็นชาวบ้านอยู่กันอะไรประมาณอย่างเงี้ยมีรีสอร์ทนิดหน่อยแต่ว่าด้านหลังของเกาะลันตาเขาจะสวยเขาจะมีโรงแรมเยอะมากเลยค่ะแต่ช่วงนี้ก็คือโรงแรมเล็กๆร้านอาหารเล็กๆก็จะปิดหมดก็จะมีแต่โรงแรมใหญ่5 ดาวอย่างเงี้ยเขาก็ยังคงเปิดเอาไว้อะเนาะเราก็เลยพักอยู่ที่เกาะลันตาด้านหน้าของเกาะลันตาก็จะมีเขาจะมีเวิ้งน้ำเข้าไปนะคะสำหรับจอดเรือนะเราเห็นเรือจอดอยู่ประมาณลำ2 ลำ3-4 ลำได้อะค่ะเราก็เลยเข้าไปจอดใกล้ๆเขาแล้วก็มันก็จะมีท่าเทียบเรือด้วยแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปที่นั่นค่ะเราจอดเรือเราพักเรือแล้วก็คือเราก็เพลียจากเมื่อคืนที่ผ่านมาน่ะคือนอนไม่ได้หลับเต็มตื่นนะเนาะเพราะว่าเออ ความกังวลเรือมันโครงเคงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็หลับแล้วตื่นหลับแล้วตื่นก็คือเราก็เลยพักผ่อนอยู่ในเรือคิดว่าช่วงบ่ายอ่ะเราจะออกเข้าไปในตัวเกาะลันตาเพราะว่าเกาะลันตาเขาใหญ่เขามีอ่าร้านค้ามีร้านอาหารมีอ่า โรงพยาบาลด้วยพอดีแฟนน่ะต้องฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าเข็มสุดท้ายก็เลยคิดกันว่าเราจะเข้าไปฉีดที่เกาะลันตาเพราะเราดูใน Google Map ตอนนี้เรามี Wi-Fi ละเราดูแล้วมันมีโรงพยาบาลด้วยก็เลยคิดกันว่าช่วงบ่ายแล้วกันเราจะแล่นเรือเข้าไปนะคะค่ะแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้านะคะจะมาเล่าว่าในเกาะลันตามีอะไรบ้างเนาะสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กีวิกายแอนไทวูแมนด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ